รียมตัวระวังตัวเช็ดตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพบทอดสะพานด้วยการตัดไฟเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงักให้ทีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงักต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้